ที่บ้านปลูกมะนาวไว้ต้นนึงครับปลูกใส่กระถางไว้ลูกออกลูกมาดกครับต้นเล็กแต่ออกดกมาดูครับว่าใส่อะไรไปบ้างต้นมาดูใกล้ๆก็ใส่ธรรมชาติครับใส่ปุ๋ยขี้ควายเข้าไปแล้วก็เป็นปุ๋ยอย่างดีเลยเป็นปุ๋ยธรรมชาติแต่ผลออกมานี่ลูกดกมากลูกเยอะมากเลยเยอะมากเลยครับก็ต้องเอาเชือกมาผูกกิ่งไว้ไม่ให้กิ่งมันหักซึ่งมันหนักลูกใหญ่ไม่ได้ปลูกไว้ขายปลูกไว้กินไว้กินของเราไม่มีพื้นที่ก็ปลูกใส่ในกระถางลองดูนะครับว่าท่านใดก็สามารถที่จะนำไปปลูกได้เอาไว้กินเองไม่ต้องไปซื้อไปหาให้เพื่อเงินเพื่อทองครับต้นหนึ่งก็ได้หลายลูกกินได้นานลองเอาไปปลูกดูครับในสูตรนี้ใช้ปุ๋ยธรรมชาติปุ๋ยขี้ควายของเรานี่แหละครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ